สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลค่ะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆสร้างชุดหมีหรือชุดเอี้ยมประมาณนั้นนะคะคอกลมออกยูนิดนึงเป็นแขนกุดนะคะกางเกงขาสั้นตัวนี้จะติดกระดุมแกะตรงไหล่นะคะตรงบ่าจะเป็นตรงบ่าแซกกลางกระดุมหรือจะติดกระดุมหลอกก็ได้ตัวนี้จะต้องติดกระดุมข้างซ้ายตลอดแนวถึงเส้นสะโพกนะคะเวลาสวมใส่จะได้สบายนะคะไม่ติดซิปหลังนะคะจะไม่ติดซิปจะเป็นติดกับกระดุมข้างแทนนะคะกระดุมข้างซ้ายข้างเดียวค่ะจากรักแร้ลงไปหาเส้นสะโพกเลยค่ะตรงสัดส่วนของชุดนี้นะคะให้บวกหลวมเป็นชุดตัวหลวมชุดหลวมเข้าเอวนิดหน่อยนะคะไม่ได้เข้ารูปแบบเยอะขีดเข้าแต่เฉพาะเอวนะคะสะโพกตัวนี้ตัวเสื้ออกจะบวกที่8 เซนนะคะสะโพกบวก6 เซนเป็นชุดหลวมนะหลวมแต่หลวมไม่เยอะแต่ถ้าเพื่อนๆตัวใหญ่นะคะสะโพกสะโพกก็บวกเยอะหน่อยถ้าอก40ขึ้นนะคะบวกรอบอกอยู่ที่12 เซนหรือ14 เซนก็ได้นะคะถ้าสะโพกใหญ่ก็จะบวก8 เซน10 เซนก็ได้แล้วแต่นะแต่นี่ก็จะสร้างแบบไซส์ M ไซส์เล็กหน่อยนะไซส์ M จะบวกอยู่ที่8 เซนสะโพกก็จะบวก6 เซนนะคะมาเริ่มเลยค่ะมาเริ่มเลยวัดจากกระดาษหน้าตัวเราริมกระดาษหน้าตัวเราเข้าไป2 นิ้วครึ่งนะคะ2 นิ้วครึ่งนี่ค่ะวัด2 นิ้วครึ่งเลยขีดเส้นยาวตลอดแนวนะคะขีดเส้นลงไปถึงด้านล่างเลยค่ะขีดเส้นฉากตลอดแนวเลยนะคะเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะเส้นกลางหน้าวัดจากริมกระดาษลงมา4 นิ้ว10 เซนค่ะขีดเส้นเราจะได้เส้นคอนะคะเส้นนี้เรียกเส้นคอต่อมาเราจะตีกรอบเสื้อตีกรอบกางเกงกรอบเสื้อก่อนนะคะจะวัดจากเส้นกลางหน้าใช้ส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายเราก็คือสะโพกบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2นะคะสะโพกบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร2เลยค่ะสะโพกบวก6 เซนหาร2วัดจากริมเส้นกลางหน้าเราออกไปเลยค่ะเท่ากับสะโพกบวกรวมหาร2นะคะวัดออกไปตลอดแนวเลยค่ะจากเส้นกลางนี่นะคะจากเส้นกลางหน้านี่ค่ะเราจะตีกรอบเสื้อได้แล้วขีดเส้นนี่ค่ะขีดเส้นยาวลงไปเลยตลอดแนวเส้นนี้จะเรียกว่าเส้นกลางหลังนะคะเส้นกลางหลังนะได้แล้วนะคะเราตีกรอบเสื้อเรียบร้อยนะคะจากเส้นกลางหน้าวัดออกไปเท่ากับสะโพกบวกหลวมหาร2นะคะได้เท่าไหร่แล้วก็วัดออกไปเท่ากับสะโพกหาร2นะจากริมกระดาษวัดลงมา10 เซนมาตรฐานนะคะขีดเส้นเราจะได้เส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้นะคะเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ขีดเส้นคอวัดลงมาเท่ากับยาวหน้าที่เราวัดได้ขีดเส้นเราจะได้เส้นเอวค่ะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนนะคะจากเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานค่ะ20 เซนเราแบ่งครึ่ง10 เซนมาตรฐานนะคะเส้นเอววัดลงมา20 เซนมาตรฐานติ๊กไว้20 เซนแบ่งครึ่ง10 เซนมาตรฐานค่ะขีดเส้น10 เซนที่เราแบ่งครึ่งจากเส้น20 เซนเราจะได้เส้นสะโพกเล็กนะคะหรือเส้นสะโพกบนที่เรียกกัน20 เซนจากเส้นเอววัดลงมาแล้วขีดเส้นเชื่อมเลยเราจะได้เส้นสะโพกใหญ่นะคะเส้นสะโพกใหญ่หรือเส้นสะโพกล่างนะคะต่อมาเราจะมาหาเส้นหน้าอกเส้นยาวหน้าเส้นคอวัดลงมาเท่ากับเส้นยาวหน้าที่เราวัดได้แล้วขีดเส้นยาวหน้าและเส้นคอแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งขีดเส้นยาวหน้าและเส้นคอแบ่งครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นหน้าอกค่ะเส้นหน้าอกและเส้นคอแบ่งครึ่งค่ะเส้นหน้าอกและเส้นคอแบ่งครึ่งขีดเส้นเราจะได้เส้นบ่านะคะเส้นคอเขียนไว้เลยค่ะบ่าอกนะคะเส้นหน้าอกนะคะเส้นเอวเส้นสะโพกบนเส้นหน้าท้องนะคะเส้นสะโพกล่างเขียนไว้เลยค่ะต่อมาเราจะมาหาเส้นไหล่การตีกรอบคอใช้สูตรมาตรฐานเลยนะคะวัดขึ้นมาคอสูง7 เซนค่ะ7 เซนแนวนอน6 เซนครึ่งนะคะแนวนอน6 เซนครึ่ง
คอสูง7 เซนค่ะ ขีดเส้นตีกรอบคอนะคะ วัดจากเส้นคอขึ้นมาคอสูง7 เซนค่ะ วัดออกไป6 เซนครึ่งนะคะ ขีดเส้นตีกรอบคอค่ะ เส้น7 เซนเราจะแบ่งครึ่ง3 เซนครึ่งนะคะ7 เซนแบ่งครึ่งได้3 เซนครึ่งติ๊กเอาไว้ขีดเส้นยาวตรงไปเราจะได้เส้นไหลเส้นนี้เรียกเส้นไหลนะคะตรงขอบคอแบ่งครึ่งขีดเส้นเราได้เส้นไหลหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะจากเส้นกลางหน้าวัดออกไปเท่ากับไหลที่เราหาร2นะคะติ๊กเอาไว้นะคะขีดจากเส้นคอสูงลงไปหาเส้นไหลเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้จากเส้นคอสูงมาหาเส้นไหลเราวัดจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซนได้เท่าไหร่เราจดเอาไว้เป็นตัวเลขตรงนี้นะคะจากจุดนี้มาจุดนี้วัดได้กี่เซนจดเอาไว้เราจะใช้นำไปใช้ด้านหลังอันนี้13 เซนนะคะ13 เซนต่อมาบ่าหลังบ่าหน้าหาร2นะคะวัดจากเส้นกลางหน้าออกไปเท่ากับบ่าหน้าที่เราหาร2ได้นะคะติ๊กเอาไว้เลยค่ะต่อมาเส้นอกห่างและอกสูงเราก็ต้องกะเอาไว้นะต้องมีวัดเอาไว้ด้วยเพราะว่าเวลาเราโค้งรักแร้โค้งคอเราจะได้รู้ว่าโป๊กี่มากน้อยตรงจุดอกห่างและอกสูงก็สำคัญนะคะถึงจะเป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะจะเป็นชุดตัวปล่อยเราก็ต้องมีตรงนี้เอาไว้นะคะอกห่างหาร2วัดจากเส้นกลางหน้าออกไปค่ะติ๊กเอาไว้ขีดเส้นลงไปอกสูงวัดจากเส้นคอทะแยงลงมาเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้จากจุดเส้นคอลงมาวัดทะแยงนะคะเท่ากับอกสูงที่เราวัดได้นี่ค่ะอกสูงวัดทะแยงอย่างนี้นะคะต่อมาเราจะมาหาเส้นรอบอกบวกรวมที่6 เซนหาร4นะคะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะหน้าหลังเท่ากันนะคะรอบอกบวก8 เซนเมื่อกี้ก็พูดผิดนะคะขอโทษทีรอบอกบวกรวม8 เซนได้เท่าไหร่เราก็หาร4นะคะบวกรวมเรียบร้อยแล้วหาร4แล้ววัดออกมาจากเส้นกลางออกมานะคะรอบอกบวก8 เซนหาร4วัดออกมาเลยค่ะติ๊กเอาไว้นะคะติ๊กเอาไว้ด้านหลังก็เช่นกันรอบอกบวก8 เซนหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกมาเลยค่ะติ๊กเอาไว้ในส่วนของเส้นสะโพกนะคะก็เหมือนกันเส้นสะโพกบวก6 เซนหาร4ได้เท่าไหร่เราวัดออกจากเส้นกลางหน้าออกไปนะคะได้เท่าไหร่เราวัดออกจากเส้นกลางหน้าออกไปติ๊กเอาไว้ในตอนที่เราตีกรอบเสื้อตั้งแต่แรกชิ้นหน้าและชิ้นหลังเขาจะพอดีโดยอัตโนมัตินะคะเขาจะพอดีโดยอัตโนมัตินี่ค่ะเท่ากันขีดเส้นด้านหลังด้วยขีดลงไปเลยเกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาในส่วนของเอวเราจะช้อนเอวนิดหน่อยนะคะเราจะไม่ทำตรงเลยทีเดียวช้อนเอวลงมานิดหน่อยนะคะให้วัดเข้าไปข้างละ1 เซนครึ่งนะคะ1 เซนครึ่ง1 เซนครึ่งนี่ค่ะต่อมาเราจะมาหาส่วนของเดี๋ยวค่อยโค้งนะคะเราจะมาหาส่วนของด้านหลังในส่วนของยาวหลังนะคะยาวหลังเราวัดได้เท่าไหร่วัดขึ้นจากเส้นเอวนะคะเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะเหมือนเดิมนะคะทำสูตรเหมือนเดิมมันอย่างที่ก้อยเคยพาทำโครงเสื้อมาตรฐานนะคะวัดจากเส้นเอวขึ้นมาเท่ากับยาวหลังที่เราวัดได้นะคะวัดเลยวัดขึ้นมายาวหลังที่เราวัดได้แล้วเราติ๊กเลยนะคะติ๊กไว้ก่อนพอเราติ๊กเสร็จนะคะวัดจากเส้นคอขึ้นมาว่าเขาเกิน5 เซนไหมเช็คดูนะคะถ้าเขาไม่เกิน5 เซนเราก็ใช้เส้นนี้เลยนะคะเราใช้เส้นนี้เลยแต่ถ้าเขาเกินจากจุดนี้มาจุดนี้ยาวหลังที่เราว่าได้เกิน5 เซนให้ปรับลงมาใช้5 เซนเลยนะคะถ้าอย่างนั้นจะทำให้ยาวหลังยาวไปนะคะยาวหลังยาวไปเราจะปรับมาใช้แบบมาตรฐานเลยแต่ถ้าในกรณีที่เราวัดยาวหลังเราขึ้นมาไม่ถึง5 เซนเราก็จะใช้ยาวหลังจริงของเรานะคะเราก็จะใช้ยาวหลังจริงของเราไม่จำเป็นจะต้องปรับขึ้นมาให้ได้5 เซนนะคะอันนี้ไม่งงนะค่อยไปต่อนะคะแล้วขีดเส้นให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาคอหลังนะคะกว้างออกมา7 เซนนะคะจากจุดนี้มาตรฐานได้7ไม่ใช่มาตรฐานจากจุดนี้มา7 เซนก็คือรอบคอ36ก็คือมาตรฐานนะคะแล้วขีดเส้นฉากนะคะคอสูงหลัง2 เซนค่ะ2 เซนนะคะ2 เซนถึง2 เซนครึ่งอย่าให้เกิน2 เซนครึ่งนะคะจากคอสูงด้านหลังวัดขึ้นมา2 เซนครึ่งต่อมาเราจะมาหาเส้นไหล
เราจะมาหาเส้นไหลจากตรงจุดไหนวัดจากเส้นยาวบ่าหลังเราหาร2นะคะวัดออกจากเส้นกลางหลังออกมาบ่าหลังนะหาร2ได้เท่าไหร่วัดออกมาก่อนติ๊กไว้นี่ค่ะเส้นบ่าหลังจากเส้นบ่าหลังวัดขึ้นมา7 เซนนะคะ7 เซนนี่คือบังคับนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้7 เซนแล้วติ๊กเอาไว้ทีนี้เราจะมาหาเส้นบ่าเส้นไหล่หลังนะคะเราจะหาจากจุดนี้จากเส้นคอมาหาเส้นคอสูงด้านหลังจากจุดนี้มาจุดนี้เราวัดที่ว่ากี่เซนนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้กี่เซน7 เซนครึ่ง7 เซนครึ่งแบ่งครึ่งนะคะ7 เซนครึ่งแบ่งครึ่งก็จะได้3 เซนครึ่งนิดๆ3 เซนครึ่งนิดๆเราจะวัดจากจุดนี้ขึ้นมา3 เซนครึ่งนิดๆค่ะจุดเอาไว้แล้วขีดเส้นเลยค่ะเส้นนี้เราจะได้เส้นไหล่หลังนะเส้นนี้เรียกว่าเส้นไหล่หลังนะคะเส้นนี้ได้เส้นไหล่หลังต่อมาจุดไหล่ของด้านหน้าที่เราวัดจากจุดนี้มาจุดนี้ที่ให้เขียนตัวเลขเอาไว้ว่าจำนวนเท่าไหร่เราจะนำมาใช้กับตรงนี้13 เซนวัดจากเส้นคอสูงหลังมาหาเส้นไหล่13 เซนถึงตรงไหนใช้ตรงนั้นติ๊กตรงนั้นเลยนะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะอันนี้คือตัวอย่างของก้อยแค่นั้นเองนะคะนี่ค่ะเราเกิดขีดเส้นลักษณะนี้ได้เส้นไหลนะขีดเส้นบางๆไว้ก่อนหาเส้นบ่าเราจะโค้งบ่านะคะเราจะโค้งเส้นรักแร้ค่ะเส้นรักแร้บวกรวมอยู่ที่3 เซนก็พอนะคะตัวนี้40 เซนรักแร้34 1 2 3รักแร้36บวก3 เซนได้39บวก3 เซนหรือ4 เซนนะคะถ้าอยากรวมหน่อยก็บวกไป4 เซนก็ได้นะคะรักแร้ตัวนี้รักแร้40 เซนโค้งเลยค่ะปรับขึ้นมาเลยนะคะในส่วนของแขนกุดนะคะเราจะปรับขึ้นมาจากเส้นหน้าอกไว้ก่อนก็ปรับขึ้นมา2 เซนก่อนนะคะปรับขึ้นมา2 เซนก่อนเดี๋ยวเริ่มโค้งเบาๆก่อนนะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งเบาๆก่อนจากเส้นไหล่ผ่านเส้นบ่าลงมานะคะโค้งไว้ก่อนเบาๆเดี๋ยวเราค่อยแต่งเส้นนะคะชิ้นหน้าก็เช่นกันนะคะของเพื่อนๆบวกรวมได้เท่าไหร่ก็เช็คดูนะคะแต่ตัวนี้40 เซนนะคะเดี๋ยวจะลอง19ตัวนี้41 เซนก้อยปัดใช้เลยนะคะแต่ก้อยปรับลงนิดหน่อยเพราะว่าแขนเอาเป็นเส้นนี้ไซส์เล็กจะใช้ U curveเป็นเส้นนี้แทนนะคะปรับแต่งเส้นโค้งรักแร้ให้สวยนะคะเราพิจารณาของเรานะนี่ค่ะเรียบร้อยเส้นรักแร้ใช้เส้นนี้ต่อมาด้านเราปรับไหล่ไปเลยนะคะให้ติดเป็นนิสัยนะคะปรับไหล่ไปเลยปรับไหล่ให้ติดเป็นนิสัยเลยค่ะเพราะว่าสูตรนี้ต้องปรับไหล่แบบนี้อยู่แล้วนะคะเส้นนี้ไม่เอาอันนี้ก็ลบไปเลยในส่วนของชิ้นหน้านะคะปรับไหล่ไปเลยเสร็จแล้วเราจะโค้งเอวนะคะจุดที่เราวัดเข้าจากจุดเอวนะคะครึ่ง1 เซนครึ่งนี่ค่ะจากจุดนี้เข้าไปเราโค้งเอวเลยค่ะจะได้แลดูมีสวดทรงหน่อยนะคะโค้งไปเลยนี่ค่ะไม่ต้องวัดเข้าเยอะนะคะในส่วนของส่วนเว้าของเอวนะนี่ค่ะพอเราได้ตรงนี้สัดส่วนตรงนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราจะหาเป้ากางเกงนะคะเป้ากางเกงเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆวาดคอนะคะในส่วนของเป้าลึกนะคะให้วัดลงมาจากเส้นสะโพกลงมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวัดลงมาจากเส้นสะโพกเลยอันนี้ก็ขออนุญาตขีดเส้นตรงลงไปก่อนนะคะเราวัดความยาวกางเกงของเราต้องการยาวเท่าไหร่วัดลงมาเลยนะคะตัวนี้จะเลยหัวเข่าก็ใช้วิธีนี้นะถ้าเราวัดกางเกงทรงนี้ถ้าเราวัดเอวเข่ามาแล้วนะเอวเข่าตัวนี้จะอยู่ที่12 นิ้ว22 นิ้วเราจะแบ่งครึ่งก็คือความยาวของกางเกงนะคะจะใช้ความยาวของกางเกงอยู่ที่15 นิ้วกางเกงตัวนี้ยาว15 นิ้วนะคะเดี๋ยวก็จะปรับยาวให้เป็น16เลยแล้วกันจะเลยหัวเข่ามานิดนึงไม่สิหัวเข่าอยู่นี่ก้อยทำยาว19 นิ้วนะคะกางเกงตัวนี้19 นิ้วเขาจะเหนือเข่ามานิดนึงนี่ค่ะ
ความยาวเรากะเลยนะคะความยาวตามที่เราต้องการนะคะเพื่อนๆค่ะตามที่เราต้องการเราได้ความยาวแล้วเราก็ขีดเส้นนะคะความยาวของกางเกงนะคะอันนี้เส้นกลางหน้าจะหาเป้ากางเกงนะคะเส้นสะโพกให้วัดจากเส้นสะโพกลงมา5 นิ้วนะคะ5 นิ้วขีดเส้นเลยค่ะในส่วนของชิ้นหน้าขีดยาวออกไปนะคะในส่วนของชิ้นหลังขีดยาวไปนู่นนะคะชิ้นหน้าเป้ายื่นหน้านะคะเราจะยืดอยู่ที่2 นิ้วในกรณีที่สะโพกเราประมาณ40 นิ้วนะคะถ้าเกิน40 นิ้วขึ้นไปให้ยื่นเป้าหน้า2 นิ้วครึ่งนะคะตัวนี้ก็จะยื่น2 นิ้วนะนี่ค่ะยื่น2 นิ้วนี่ค่ะถ้าสะโพกเกิน40ให้ยื่นมา2 นิ้วครึ่งค่ะแล้ววัดจากจุดตัดมาประมาณ3 เซนนะคะ3 เซนประมาณนี้นี่ค่ะเราโค้งเป้าเลยนะคะใช้ไม้บรรทัดตรงส่วนนี้นะคะประมาณ3 เซน2 เซน2 เซนไม่ถึง3 เซนดีนะคะ2 เซนเลยครึ่งนิดๆก็ได้ค่ะจากจุดนี้มาจุดนี้นะในกรณีที่สะโพกไม่ถึง40นะสะโพกประมาณ40ให้จากจุดนี้มาจากจุดนี้เกือบ3 เซนแต่ไม่ถึง3 เซนดีนะคะจากจุดนี้เราก็โค้งเป้าการที่โค้งเป้าเราก็กะเลยค่ะจากเส้นสะโพกและเส้นเป้าลึกที่เราวัดครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งเนี่ยเราก็ใช้กะเลยนะคะใช้กะนะคะพอได้เป้ายื่นหน้าเสร็จนะคะเราขีดตรงลงไปเลยค่ะหาเส้นปลายขาเลยนะคะกางเกงตัวนี้เป็นขาตรงนะคะขาด้านในก็จะตรงแนะนำนะคะส่วนตัวก็อยากจะชอบปรับเข้ามาในส่วนขาด้านในก็จะปรับเข้ามาเลย1 นิ้วค่ะก็จะให้ตรงเฉพาะด้านข้างนะคะตรงนี้ก็จะปรับเข้ามา1 นิ้วต่อมาเราจะมาหาเป้ายื่นหลังนะคะในส่วนของเส้นสะโพกนะคะเพื่อนขาตีตรงลงไปเลยนะตีตรงลงไปเลยค่ะตีเส้นฉากลงไปเลยนะคะตีเส้นฉากลงไปเลยนี่ค่ะนี่คือเส้นข้างนะคะเส้นของด้านข้างต่อมาเราจะมาหาเส้นกลางหน้าเราจะหาได้จากไหนเส้นกลางหน้าให้วัดจากเส้นเป้ายื่นหน้ามาหาเส้นสะโพกตรงนี้แบ่งครึ่งนะคะเป้ายื่นหน้าจากจุดนี้มาเราแบ่งครึ่งเลยค่ะนี่ค่ะแล้วเราขีดเส้นฉากตลอดขึ้นมาเส้นนี้เรียกเส้นกลางขาเวลาเราไปวางผ้าใช้เส้นนี้นะคะเส้นกลางขาด้านหลังเราก็วัดจากจุดนี้มาถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่เราก็วัดมาจากจุดนี้ออกมาหาด้านหลังเลยค่ะนะคะให้เหมือนกันจากจุดนี้เท่าไหร่เราก็วัดจากเส้นข้างตรงนี้ออกไปให้เหมือนกันแล้วเราก็ขีดเส้นนะคะขีดเส้นฉากเลยเราจะได้เส้นกลางขาด้านหลังนะคะต่อมาการยื่นเป้าหลังนะคะเส้นเป้ายื่นหลังเป้ายื่นหน้าเรายื่นไปเท่าไหร่เราจะยื่นเป้าหลังไปอีก1 เท่าตัวนี้เป้ายื่นหน้า2 นิ้วเราจะยื่นเป้ายื่นหลังไป4 นิ้วถูกต้องไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆสะโพกใหญ่เป้ายื่นหน้าเรา2 นิ้วครึ่งถูกต้องไหมคะฉะนั้นด้านหลังเราจะต้องยื่นไป5 นิ้วนะคะก้อยไปต่อนะคะจากเส้นกลางหลังออกไป4 นิ้วค่ะ4 นิ้วจุดเอาไว้จากจุดนี้มาจุดนี้4 นิ้วขีดเส้นฉากลงไปเลยนะคะขีดเส้นฉากลงไปแล้วจากเส้นที่เราขีดเส้นของเป้าตรงนี้เราวัดลงมาครึ่งประมาณ1 เซนครึ่งค่ะ1 เซนไม่ถึง1ประมาณ1 เซนค่ะเพื่อนค่ะประมาณ1 เซนนะเราจุดเอาไว้แล้วเราขีดเส้นให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะเหมือนเดิมค่ะจากเส้นมุมตรงนี้เราตีเส้นวัดจากจุดนี้มาไม่ถึง3 เซนดีนะคะประมาณนี้นี่ค่ะติ๊กเอาไว้เดี๋ยวเราจะโค้งเป้ายื่นหลังจากเส้นสะโพกกับเส้นเป้าลึกแบ่งครึ่งค่ะเราแบ่งครึ่งแล้วตีเส้นไว้ก่อนเราจะมาโค้งเป้ายื่นหลังนะคะเราให้มีเส้นนำนะคะไม้บรรทัดตรงนี้วางเลื่อนหาให้ได้จังหวะนะคะวางเลื่อนหาให้ได้จังหวะโค้งเลยค่ะเป้ายื่นหลังในส่วนของขานะคะเราวัดจากจุดเป้ายื่นหน้าลงมานะคะความยาวของขาด้านในนะคะกี่เซนกี่นิ้วตัวนี้6 นิ้วจากจุดนี้มา6 นิ้วถูกต้องไหมคะฉะนั้น
เราก็จะวัดของด้านหลังมา6 นิ้วนะคะด้านขาด้านหลังวัดเข้ามา1 นิ้วนะคะเราจะตีเป็นขาตรงนี่ค่ะเราตีเส้นหาอย่างนี้เลยแล้วเราจะวัดจากจุดนี้มาจุดนี้เท่ากับด้านหน้าที่เราวัดเอาไว้ก็คือ6 นิ้วนะคะทีนี้เราจะปรับขาเส้นใหม่แล้วนะคะจะเกิดเส้นลักษณะนี้เราแต่งเส้นใหม่ลบเส้นเก่าออกไปเลยนะคะเส้นนี้ลบออกไปเลยนี่คือเหตุผลที่ก้อยไม่ใช้ปากกาเมจิกนะคะก็ใช้ดินสอเพราะว่าก็จะต้องลบบ้างเป็นบางเส้นนี่ค่ะในส่วนของขาด้านหลังนะคะโค้งเรียบร้อยต่อมาค่ะกระเป๋าปะใบใหญ่นะคะตรงเส้นสะโพกเอวเวลาเรายืนนะคะกระเป๋าก็จะอยู่ระหว่างเส้นสะโพกจะต่ำกว่าเส้นสะโพกลงมาหน่อยเวลาล้วงนะคะเอี้ยมตรงนี้เส้นเอวนะคะตรงนี้เส้นเอวตรงนี้เส้นหน้าท้องตรงนี้เส้นสะโพกเขาจะต่ำกว่าเส้นสะโพกหน่อยหนึ่งตีเลยให้มองเวลาเราวาดกระเป๋านะจะมีเส้นกลางขาเราอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเนี่ยเขาจะต่ำกว่าเส้นสะโพกแล้วก็ขีดไปเลยจากเส้นสะโพกลงมาสักประมาณ1 นิ้วครึ่งนะคะนี่ค่ะเราก็กะวาดไปเลยนี่ค่ะกระเป๋าจะใบใหญ่นิดนึงนะคะประมาณ6 นิ้วกระเป๋าจะใหญ่ประมาณ6 นิ้วนะคะกว้าง6 นิ้วลึก6 นิ้วครึ่งนะคะนี่ค่ะกระเป๋ากว้าง6 นิ้วลึก6 นิ้วครึ่งนะคะถ้ากว้าง5 นิ้วก็ต้องลึก5 นิ้วครึ่งนะคะตรงนี้คือกระเป๋านะคะจะแต่งเส้นติดกระดุมอะไรมีฝงมีฝาก็แล้วแต่เรานะคะแล้วแต่เราอันนี้เป็นฝากระเป๋าจะใส่ฝาก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ดีไซน์นะคะอันนี้ก็วาดให้ดูคร่าวๆการทำกระเป๋านะคะมันทำได้หลากหลายแบบนะคะนี่ค่ะกระเป๋าปะล้วงเก๋ๆต่อมาจะมาทำคอนะคะเดี๋ยวก็จะตัดออกไปนะก็จะตัดชิ้นส่วนเขาออกไปจะได้พาเพื่อนๆเก็บไหล่เก็บคอเก็บแขนนะคะตัวนี้เป็นกระดุมข้างนะคะกระดุมข้างซ้ายข้างเดียวค่ะแกะถอดออกได้เวลาสวมใส่จะได้สบายเวลาเราใส่นะก็ไม่อยากหมุนกระดาษเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัวเนาะเดี๋ยวก้อยเดินวนรอบโต๊ะดีกว่าคลิปอาจจะนานนิดนึงนะคะดูให้จบนะคะจะได้ทำเป็นกันคลิปอาจจะยาวนิดนึงต่อมาในส่วนของก็ตัดออกไปนะคะชิ้นหลังคือตรงนี้แต่ก็จะไม่ตัดตรงนี้ออกไปนะเพราะว่าเราจะทำเป็นลิ้นของข้างอีกฝั่งหนึ่งทำตรงนี้ยื่นลิ้นไปในตัวแต่เส้นนี้คือเส้นจริงนะคะเส้นนี้คือเส้นจริงของส่วนของชิ้นหลังนะคะในส่วนของชิ้นหลังในการเก็บคอและแขนทำเหมือนเดิมนะคะทำอย่างที่ก้อยเคยบอกเพื่อนๆว่าเราไม่จำเป็นต้องมันเป็นเสื้อตัวปล่อยเนาะเราไม่จำเป็นต้องเก็บมาหาเส้นอกสูงตรงนี้นะเราไม่จำเป็นต้องเก็บมาตรงนี้เพราะว่าเราไม่ต้องการแยกเกล็ดอะไรทั้งนั้นนะคะในส่วนของรักแร้นะคะในส่วนของรักแร้ก็จะเก็บมาหาเส้นบ่านะคะเก็บตรงรักแร้กันตรงนี้เก็บประมาณ0.75นะคะตรงนี้นี่ค่ะก็จะเก็บตรงนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตตัดเส้นกลางหน้าออกไปก่อนนะคะต่อมาในส่วนของคอนะคะก็จะเก็บเหมือนกันกับรักแร้นะคะรูปทรงเก็บเหมือนกันขีดลงไปเลยค่ะจะเก็บอยู่ที่0.5นะคะเก็บลักษณะนี้ขีดรูปทรงลักษณะนี้ปิดเลยค่ะ
ยวก็ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะก็จะปิดรักแร้เดี๋ยวก็ไม่ถนัดแล้วเราจะมาแต่งคอนะคะไหล่ด้านหน้าเราปรับลงแล้วนี่ค่ะคอนะคะเขาจะกว้างออกยูๆหน่อยนะวัดลงมาจากเส้นคอจากเส้นนี้นะคะวัดลงมาให้ดูจังหวะของอกสูงนะคะอกห่างอกสูงนี่คือจุดยอดอกของเราเวลาเราจะวาดคอเราจะให้คอเขาโป๊กี่มากน้อยให้ดูตรงนี้เป็นหลักนะคะวัดลงมา6 เซนค่ะวัดลงมา6 เซนนะคะจากจุดคอลงมา6 เซนวัดคอออกไปจากจุดฐานคอ5 เซนนะคะ5 เซนแล้วเราใช้ไม้บรรทัดโค้งขีดเลยค่ะเราขีดเส้นเอาไว้ก่อนคอลึกแล้วแต่เรานะคะเราขีดให้เส้นเป็นฐานเหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนะคะให้ขีดเป็นฐานเหลี่ยมอย่างนี้ก่อนนี่ค่ะแล้วค่อยใช้ไม้บรรทัดหัวนกแก้วหรือไม้บรรทัดยูเคิร์ฟของเรานี่แหละแต่งคอสิ่งที่เรามีนะคะนี่ค่ะแล้วค่อยมาวางนะคะเราค่อยมาวางแต่งคอว่าเราต้องการค่ะเราค่อยแต่งคอนะคะต่อมาเราจะวัดล้ำเข้ามาจากเส้นไหล่วัดล้ำเข้ามา2 เซนค่ะ2 เซนนะคะวัดล้ำเข้ามาเราแต่งรักแร้ใหม่เลยโค้งรักแร้ใหม่เลยนะคะจากเส้นที่เราเก็บแล้วเรียบร้อยนะโค้งรักแร้ใหม่เลยให้สวยงามนะคะถ้าเราต้องการคอลึกก็วัดลงมาได้นะคะเดี๋ยวก็จะเน้นตรงเส้นตรงนี้หน่อยจะได้มองเห็นคอสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับเราโค้งนะคะขึ้นอยู่กับเราโค้งคอในกรณีที่เราวาดคอแบบนี้ปลายไหล่ตรงคอตรงนี้ที่เขาเชิดขึ้นมาเก็บลงไปเลยค่ะ 0.25 ไม่ถึงครึ่งเซนนะคะ 0.25 นี่ค่ะปรับลงมาเลยที่เข้าแงนนี่ค่ะปรับลงมาเลยนี่ค่ะเราจะใช้เส้นนี้ต่อมาเราจะมาโค้งคอด้านหลังนะคะโค้งคอด้านหลังเราก็ใช้วิธีพับเส้นไหล่นะคะไหล่ด้านหลังเราจะปรับขึ้นนะคะไหล่ด้านหลังเราจะปรับขึ้นขอโทษทีค่ะยังไม่ได้ปิดเกล็ดหลังเลยนะคะปิดรักแร้ของส่วนของชิ้นหลังทำเหมือนกันกับด้านหน้าปิดตรงบ่านะคะปิดเข้ามา 0.75 นะคะ 0.75 เราต้องปิดนะคะเพราะเป็นเสื้อแขนกุดเราต้องปิดเขาตรงนี้ไม่มีผลที่จะทำให้ทรงเสื้อเสียนะคะเพราะว่าทรงเสื้อก็เป็นตัวปล่อยอยู่แล้วนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะบอกว่าตัวสั้นไม่หายหรือว่ายาวหลังไม่หายหรือประมาณนั้นไม่มีผลใดๆทั้งนั้นนะคะเพื่อนค่ะปิดเสร็จแล้วเราก็จะมาโค้งคอนะคะพับเส้นไหล่ที่เราปรับแล้วเรียบร้อยวางจุดเส้นคอให้ตรงกันจุดคอหน้าและหลังให้ตรงกันค่ะนี่ค่ะเห็นเส้นรักแร้ไหมคะไหล่เขาตรงกันนี่คือจุดของเส้นรักแร้ด้านหน้าที่เราแต่งแล้วเรียบร้อยจุดเอาไว้นะคะจุดเอาไว้พอจุดเอาไว้เสร็จคือเส้นคอหลังมองเห็นเส้นคอหน้าตรงนี้ไหมคะคอหน้าที่เราปรับตรงนี้ลงมาเส้นนี้คือเรายังไม่ปรับถูกต้องไหมคะเส้นนี้เรายังไม่ปรับเนาะเราจะวางจากจุดนี้จากจุดไหล่ให้เสมอกันเลยนะคะจากจุดไหล่ให้เสมอกันพอจุดเสมอกันเสร็จปุ๊บเราจะมาจุดติ๊กเอาตรงเส้นรักแร้เอาไว้เราใช้มือเรากดเอาไว้แล้วก็เราก็จะดึงแผ่นนี้มาเพื่อที่ให้หาคอที่เราปรับลงมาเราจะให้พอดีเส้นที่เราปรับคอใหม่นะคะเดี๋ยวเขาจะแงนคออ้านะคะนี่ค่ะเราดึงมาเนี่ยเราดึงมาหาเลยนี่ค่ะเราก็จะโค้งคอหลังอ่ะเราจะเอาแบบโค้งปาดธรรมดาหรือว่าจะโค้งแบบอยู่แล้วแต่เราโค้งไปเลยค่ะส่วนตัวก็โค้งไปเลยนะอย่างนี้เลยนะไม่จำเป็นต้องไปใช้ไม้บรรทัดยูเคิร์ฟนี่ค่ะแต่งรักแร้ใหม่เลยค่ะให้เขาเส้นโค้งพอดีสวยนะคะนี่ค่ะเราแต่งรักแร้ใหม่เลย
จะติดไหลตรงนี้เลยนะคะชนเลยนะคะนี่ค่ะเพราะว่าตรงแบบเขาจะทำตรงนี้ติดกระดุมหลอกตรงนี้นะคะจะยื่นในส่วนของคอนะคะชิ้นหลังตรงนี้จะติดกระดุมนะคะตรงนี้จะติดกระดุมจะตัดออกไปนะคะเพื่อนคะเดี๋ยวก็จะตัดออกไปตรงนี้สำคัญตรงนี้สำคัญต่อมาเราจะยื่นเราจะตัดชิ้นหลังออกไปอันนี้ก็ขออนุญาตตัดคอออกไปก่อนนะคะแต่ว่าไหล่ตรงนี้เราใช้ติดตายไปเลยนะคะเพื่อนคะเห็นไหมในแบบอะตรงไหล่เขาอะเขาจะติดกระดุมเปิดตรงบ่านะคะคอหลังตรงนี้เดี๋ยวค่อยแต่งตัดออกไปเลยนะคะตามรูปตรงที่จะเกยติดกระดุมเราจะเสริมกระดาษขึ้นมานะเราจะเสริมกระดาษขึ้นมานี่ค่ะเนี่ยตรงนี้จะได้มีเนื้อผ้ายื่นติดกระดุมนี่ค่ะตัดออกไปแล้วเราวางทาบเลยค่ะนะคะเราจะยื่นติดกระดุมประมาณ1 นิ้วเหลือสาบประมาณ1 นิ้วนี่ค่ะเรากิ้งออกไปเลยนะคะเรากิ้งออกไปเลยตรงนี้อาจจะเป็นลิ้นกระดุมของเส้นบ่านะคะตรงนี้ในส่วนของชิ้นนี้ต่อมาเราจะมาทำของชิ้นหลังที่เรายื่นในตัวอันนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตเอากระดาษชิ้นนี้แหละแปะเสริมกระดาษเลยนะคะเพราะว่าจะทำเป็นแผ่นนี้ที่เข้าเกยนี่ค่ะวางเลยนะคะนี่ค่ะวางทาบเลยเราก็จะกดแผ่นนี้ออกไปที่เราวาดติดกระดุมนี่ค่ะกดออกไปเลยนี่ค่ะชิ้นนี้ตรงนี้ติดกระดุมเลยนะคะเราจะติดกระดุมตรงนี้เส้นที่เราตัดออกไปเลยค่ะเดี๋ยวจะวางให้ดูอีกแนวหนึ่งนะคะชุดเขายาวเนาะวางอย่างนี้ตรงนี้เป็นเส้นไหลถูกต้องไหมคะที่เราตัดต่อเป็นเส้นไหลอันนี้เราก็จะเกยกันตรงนี้คือเส้นไหลแต่เราจะติดแพทเทิร์นเราต่อแพทเทิร์นไปเลยเวลาเราตัดผ้าเราจะตัดเป็นเส้นยาวถูกต้องไหมคะอันนี้คือเส้นที่เราจะเกยติดกระดุมนี่ค่ะเวลาเราตัดเสร็จเรียบร้อยเราจะเกยติดตรงนี้เราจะติดกระดุมตรงนี้ลิ้นตรงนี้เราเอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วแต่เรานะแล้วก็จะเผื่อเป็นลักษณะนี้นะคะไม่งงนะนี่ค่ะการทำคอไหลเขาก็จะอยู่ตรงนี้นี่คือเส้นไหลเขาก็จะติดกระดุมตรงบ่าหน้าต่อมาเราจะมาทำลิ้นด้านหลังของด้านข้างนะคะด้านหลังของด้านข้างเราจะเสริมลิ้นตรงนี้ตรงเส้นข้างมาถึงเส้นสะโพกเลยนะคะตรงเส้นสะโพกทำลิ้นเกยติดกระดุมนะคะลิ้นทำใหญ่อยู่ที่ประมาณ1 นิ้วครึ่งนะคะเวลาเรานั่งกระดุมเขาเป็นช่องกระดุมอาจจะได้ไม่โป๊ะตรงนี้คือเส้นสะโพกนะคะเส้นเอวเส้นหน้าท้องเส้นสะโพกจุดเส้นสะโพกวัดออกไป1 นิ้วครึ่งเลยค่ะ1 นิ้วครึ่งเลยนี่ค่ะเส้นหน้าอกก็เช่นกันนะคะ1 นิ้วครึ่งเส้นเอวออกไป1 นิ้วครึ่ง
นี่คือชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังเวลาเราตัดเรากลิ้งนี่คือเส้นจริงนะคะเวลาเราตัดชิ้นหน้าเราจะเผื่อด้านขวาเราก็จะเย็บตะเข็บติดตายไปเลยถูกต้องไหมคะในส่วนของด้านขวาแต่ด้านซ้ายเราจะแกะกระดุมนะคะนี่ค่ะตรงนี้เราก็จะติดกระดุมเราเผื่อตอนที่เวลาเราตัดนะคะเผื่อตะเข็บนี้เยอะๆนะคะเผื่อตะเข็บนี้เยอะๆแล้วเราก็พับเข้าไปนี่ค่ะประมาณนี้พับให้อยู่ประมาณแนวนี้นะคะถึงเส้นสะโพกเลยค่ะแค่นี้เพราะเราต้องการที่จะแทรกกระดุมตรงนี้ติดกระดุมตรงนี้นี่ค่ะติดกระดุมแล้วแกะออกได้มาเกยทับนะคะถ้าไม่อยากติดกระดุมก็ติดเป็นซิปข้างก็ได้นะคะแล้วแต่ไม่ติดซิปหลังนะคะจะไม่นิยมติดซิปหลังกันชุดตัวปล่อยนะเวลานั่งเขาจะเป็นกองซิปจะงอติดกระดุมจะสวยกว่านะคะติดกระดุมข้างเดียวข้างซ้ายค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะกระเป๋าเราก็ลอกออกไปนะคะกระเป๋าเราก็ลอกออกไปเพื่อนๆทำดูนะคะหวังว่าคลิปค่อยๆทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะลองทำดูนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะตรงนี้ไม่งงเนาะที่ก้อยพาทำไม่งงนะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ